โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตามยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิสการะหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตอัมปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาสิเมสการิทุกขตะบรรณาการภูเตปริคันหาตุกังดีขรตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาธังภะคะวันตังอภิวาเดมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับและบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบ้างแล้วก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังธรรมกันก่อนถึงวิธีแนะนำแนวการปฏิบัติแต่ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรมแล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะท่านถือว่าขณะใดที่จิตฟังธรรมอยู่ จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงฌานในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กำไรมากการแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอนก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบหรือเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมยิทธิยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนา เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเป็นการยืนยันคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนำว่าคนเกิดต่อคนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างตามกำลังของความชั่วถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพานฉะนั้นในฐานะที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระวิชิตมารตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่วคือความชั่วในอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลสอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน
อย่าเข้าไปคบกับอุปกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมดและก็ถ้าหากว่าจะสงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทปอธิบายอุทุมปริกาสูตรมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงอุปะก็แปลว่าเข้าไปใกล้มั่นกิเลสแปลว่าความชั่วหรือความเศร้าหมองเรียกว่าจิตเลวอย่าเข้าไปถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลวคำแนะนำคำสั่งสอนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสะเก็ดของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ ถ้าความดีขั้นสะเก็ดไม่ถึงอย่างดีอย่างอื่นเราก็ดีไม่ได้อย่าทะนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบายภูมิแน่แล้วก็บริการที่สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่เป็นความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีลไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว แล้วก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการก็ได้แก่หนึ่งความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามารมณ์ขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้เป็นสุขเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้นจิตไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทำสบายใจสบายเป็นตัวของตัวเองสองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่ชอบใจบุคคลใดเลิกไปเสีย ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกใช้ชั่วคราวก่อนจะหลับทำจิตให้เป็นสุขสามความมึนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายรักทำกำลังใจให้ปลอดโปร่งตัดอารมณ์นั้นไปแต่ว่าถ้าฟังไปมันง่วงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องดึงเอาไว้จะเป็นการทรมานจิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นกำไรมากข้อที่สี่ความฟุ้งซ่านเกินไปเสียหูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นนอกลูกนอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดาแต่พระเจ้าพยายามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจทรงธรรมข้อที่ห้าความสงสัยในคำสอนและผลการปฏิบัติจะไม่มีในเราความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าจิตทรงพรหมวิหารสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลกเราจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เป็นศัตรูกับใครข้อที่สองเราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ข้อที่สามเราจะไม่ฉาริษยาใครเพราะยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติดีตามเขาข้อที่สี่เราจะวางเฉยใครเพียงพร้ำจะไม่ซ้ำเติมจิตคิดเมตตาปราณีไว้เสมอถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี่เป็นเปลือกที่ทรงฌานโลกีบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอด ที่ว่าพอเอาตัวรอดนั่นก็หมายความว่าตกนรกยากหน่อยที่บอกไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลอยังตกสำหรับความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพีนั่นก็คือว่าพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้นคือการระลึกชาติการระลึกชาตินี่หากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สามครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ทรงกำลังใจไว้ทำให้มันคล่องอย่าประมาทในชีวิต
อย่าคิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลั้งแล้วการความดีถึงแก่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงทิพยญาณอย่างเข้มที่เรียกว่าโจตูปปาติญาณ คือได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนได้ยินชื่อคนตายและสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกันครูก็สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วขอให้ส่งกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุขและนอกจากนั้นญาณ8ประการ คือ1ทิพคุญญาณเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้วเป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บางท่านบอกว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พระพุทธเจ้าว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าสำหรับท่านผู้นั้นที่พูดท่านจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปสนใจแล้วก็สำหรับข้อที่2จุตูปปาติญาณญาณนี้รู้การเกิดและการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้ชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนยินชื่อคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเองว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ทำใจลดมานะทิฏฐิได้เยอะตัดกิเลสได้มากอตีตังสยานุเหตุการณ์ในอดีตอนาคตังสยานุเหตุการณ์ในอนาคตปัจจุบันนังสยานุเหตุการณ์ปัจจุบันยถากรรมุตายานรู้กฎของกรรมว่าอะไรทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สอนญาณ8ไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายังจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรหมไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอารมณ์จิตก็เป็นสุขขอบรรดาท่านพุทธบริษัททำให้คล่องตัวจะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลภประกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ข้างหน้าดีหรือเลวยังไงเรารู้จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดร้อนปีไหนน้ำจะท่วมมากปีไหนจะแล้งมากเกินไปปีไหนภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันหรือหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตทรงตัวแล้วเราก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบันนี้บุญวาสนาบารมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหนจะไปเป็นเทวดาได้ไหมไปเป็นพรหมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเราทราบการปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมนะญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรแก่นนี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าแต่พระอริยเจ้าท่านจะเป็นพระอริยะหรือไม่เป็นนะไม่สำคัญเดินตามท่านไปเรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีคราวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเราแล้วทำไปแล้วจงอย่าหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเรายังไม่ดีต้องแสวงหาความดีต่อไปเดินตามทางของพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือ1บารมี10บารมี10รายการต้องประจำใจไว้เสมอได้กัน1ทานบารมีคิดว่าเราจะให้ทานแท
นการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานคิดว่าเราจะรักษาศีลศึกษาศีลที่เราปฏิบัติตามฐานะถ้าศีลมีกี่สิกขาบทระมัดระวังศีลไม่บกพร่องการเอาจิตเข้าไประมัดระวังศีลไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐานตลอดเวลาสามเนคขมะบารมีการถือบทพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการแย้ครอบงำใจและพยายามหาทางตัดสังโยชน์ทั้ง10รายการให้หมดไปจากกำลังใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำและปัญญาบารมีก็พิจารณาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีหาทางตัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นไปวิริยะบารมีความแกร่งคล่องแคล่วมีความแกล้วกล้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วไม่เข้ามาทำลายอยู่เสมอต้องต่อสู้ไม่ยับยั้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งผลัดกันแพ้ต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและขันติบารมีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทนถ้าไม่อดทนไม่ช้าก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเอาความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสัจจะบารมีตั้งใจว่าจะทำความดีจะต้องทรงความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอธิษฐานบารมีสร้างกำลังใจไว้ว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตติมานกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทำตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจเมตตาบารมีทำจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้าอุเบกขาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดิ้นรนไม่แสดงการกระทบทุกข์สะท้านใจจะมีกำลังความดี บารมี10รายการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ค่อยๆรักษาอย่าคิดว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา แต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบถ้วนทั้ง10ประการอย่างน้อย1 ชั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อย1 ชั่วโมงทางที่ดีตื่นขึ้นเช้าทรงอารมณ์นี้ให้ปกติ10ประการแล้วหลังจากนั้นก็ไปดูจริยาของพระอริยเจ้าคือจริยาของพระโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้วว่าความจริงพระโสดาบันมีอะไรไม่มากนักแต่ต้องทรงอารมณ์ไว้คือ1มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย2ไม่สงสัยในความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแคลงใจ 3ทรงศีล5กับกรรมบท10ไว้ครบถ้วนเฉพาะศีล5นี่ไม่พอต้องกำหนด10ด้วยจิตที่มีความสุขคือ1ไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่ประพฤติผิดในกามถ้า4ไม่ดื่มสุราเมรัย5ไม่พูดมุสาวาทพูดเฉพาะความเป็นจริง6ไม่พูดคำหยาบพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวาน7ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกันและไม่นินทาชาวบ้านพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามัคคีแล้วก็8จะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น 9กำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกข์จริงเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน จะไปได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่ถอยหลังสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องถึงนิพพานแน่ค
คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจำใจเป็นที่ชอบใจเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลายมีความสุขแล้วก็ประการต่อไปก็นั่นก็หมายข้อที่10เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผลาญใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็ต้องมีอยู่บ้างมันมีก็พยายามระงับมาจิตใจมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบบ้างเป็นของธรรมดาแต่การโต้ตอบให้ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่าใช้อารมณ์โทสะเข้าโต้ตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดกลั้นการนิ่งไว้ให้มากฝืนยิ้มไว้เสมอไม่ช้าอารมณ์ใจจะเป็นสุขที่มีความเยือกเย็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไปอาการสุดท้ายการทำความเห็นให้ถูกการทำความเห็นให้ถูกก็หมายว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนรกมีเราก็มีเปรตอสุรกายมีแล้วก็ว่ามีเทวดาหรือพรหมมีแล้วก็มีนิพพานมีแล้วก็มีเราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิทธิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเป็นนั้นว่าถ้าทำได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่นแล้วก็ต่อไปสำหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติเช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อันที่อารมณ์ของพระนิพพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พระนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุขวันนี้พูดถึงพระโสดาบันแล้วย้อนอีกนิดพระโสดาบันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีวิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็สี่จิตมุ่งเฉพาะมรรคนิพพานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็นต่อมาอารมณ์ของพระอนาคามีก็มีอารมณ์เท่าพระโสดาบันพระอนาคามีก็ดีขอโทษ เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามีนี่คอมันแห้ง เสมหะมันกัดคอพระสกิทาคามีก็มีอารมณ์เท่าพระโสดาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยมีศีลบริสุทธิ์มีจิตต้องการพระนิพพานแต่มีจิตบรรเทาความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาความโลภหมายความว่าฌานในจาคานุติกรรมฐานคิดให้ทานอารมณ์สูงขึ้นถ้าไม่ดิ้นรนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทำทุกอย่างมีความขยันหมั่นเพียรแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีบรรเทาความโกรธก็หมายความพระอนาคามีความเข้มข้นในพรหมวิหารสี่โกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วและใช้พรหมวิหารสี่เป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอบรรเทาความหลงเห็นว่าความโลภก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์จึงหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จาคานุสติกรรมฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอถ้าให้พอกำลังอย่าให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากำลังใจของเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ด้วยเหตุผลคนที่ทำให้เราโกรธเป็นทาสของกิเลสเราไม่ถือเรียกว่าไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทำไปกำลังใจของเราไม่ถึงพระอนาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่แต่มันโกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะเป็นสุขอรบรรดาท่านพุทธบริษัทรบกวนเวลามาก็มากแล้วก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล
จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี